การประกวดสัตว์เลี้ยงของคนรวยผมก็จะพาทุกท่านไปชมงานประกวดปลาคาร์ฟที่ใหญ่ที่สุดในรอบปีกับงานประมงน้อมเกล้าชิงถ้วยพระราชทานซึ่งวันนี้จะเป็นวันตัดสินปลาบ่อนะครับทุกคนดูแต่ละตัวคือใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับและประเด็นคือได้เห็นปลาแบบเกือบเมตรเยอะมากๆเลยนะครับส่วนราคาเนี่ยค่อยว่ากันท้ายคลิปตอนนี้ก็เป็นช่วงตัดสินแกรนด์แชมเปี้ยนหรือก็คือหาปลาที่สวยที่สุดในงานนี้ซึ่งแคนดิเดตก็จะมี2ตัวเป็นซันเก้จากซาไกฟิชฟาร์มทั้งคู่นะครับก็คือตัวนี้ต้องบอกว่าใหญ่มากๆเลยนะครับคือไม่ได้ง่ายเลยนะครับที่จะเลี้ยงปลาคาร์ฟขึ้นมาให้ใหญ่และคุณภาพยังคงอยู่ตัวนี้มีคุณภาพหุ่นที่ดีมากๆรวมไปถึงคุณภาพสีและผิวนะครับส่วนตัวนี้ก็อีกตัวหนึ่งนะครับที่เป็นแคนดิเดตตัวนี้ก็ใหญ่เหมือนกันนะครับและมีคุณภาพด้วยมีใบหน้าที่ใหญ่แต่ว่าสีเนี่ยอาจจะเริ่มอยู่ในช่วงขาลงแล้วนะครับ